ช้ความคุณอีก3 เดือนก่อนที่จะถูกส่งเข้าความที่แม่ผมทำขึ้นมาจริงๆเป็นเรื่องที่ผมควรต้องคุยกันเองนะรับสิ้นสิสภาพนี้คือเรื่องตอนที่สภาพจิตระหว่างเขามีปัญหาใช่เข้าไปที่โรงพยาบาลที่ทำแล้วเราจะไปที่บ้าหรือเปล่าโรงพยาบาลเป็นการประเมินเขาจับตาที่เชอรี่ก็กลับมาแล้วก็FBIเขาจะมีคนเองครับจะขึ้นไปเกิดโดนจับเนี่ยได้อีกเดือนความรักที่มันเป็นความรักต้องมีการการที่เขาห้ามได้อยู่แล้วสิใช่ครับใช่จบด้วยไปในสวิตเซอร์แลนด์จะถึงทางออฟรั